S Moto Thailand ครับPS มีแถลงการอย่างหนึ่งนะครับพอดีว่าทีมงานของ PS มีรถหายเป็นโซนิกสีส้มนะครับเมื่อวานตอนน่าจะเป็นตอนเช้าใครที่เห็นนะครับแจ้งเบาะแสมานะครับ PS อยากไปถ่ายหน้าคนที่ขโมยรถของทีมงาน PS มากคือการงานมึงไม่ทำแล้วหรือว่าไงแล้วก็มาเที่ยวขโมยรถของคนอื่นนะฮะตอนนี้มีคนแจ้งมาแล้ว2เบาะแสนะครับก็น่าจะรู้พิกัดแล้วขอให้มีหลักฐานอีกนิดนึงนะครับเราจะไปรวบตัวด้วยกันถ้าไปรวบตัวทันนะครับก็วันนี้PSพามาดูโซนิกสายดิบเถื่อนนะครับของร้าน AK Shop นะครับแรงไม่แรงเดี๋ยวเราไปดูกันครับสวัสดีครับ PS Moto Thailand ครับวันนี้ PS อยู่ที่ร้าน AK Shop นี่ช่างวัยรุ่นนะเห็นคนที่อยู่ข้างหลังรถไหมฮะน้องออมนี่เองบายช่างออม AK วันนี้ PS พามาดูรถหัวโตเป็นรุ่นอะไรนั้นเจ้าของอยู่ตรงนี้แล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับชื่อก รดครับกรดน้องกรดครับผมเป็นกรดนะโอ้โหชื่ออย่างเถื่อนนะรถที่บอกเกินข้างต้นคือรถอะไรโซนิกครับโซนิกอย่าบอกว่าหัวโตหัวโตเหรอครับผมโอ้โหที่นี่เป็นที่ไหนพระแสงครับพระแสงเถื่อนไหมเถื่อนมากรถเถื่อนไหมก็เถื่อนครับเถื่อนคนก็เถื่อนตำรวจเถื่อนไหมที่นี่ไม่เถื่อนตำรวจน่ารักเราพูดดีๆพาไปดูรถกันหน่อยรถอยู่ตรงไหนมาทางนี้เลยครับน้องกรดครับผมทำงานยังเนี่ยเห็นบอกว่าเป็นเจ้าของธุรกิจเหรอปั๊มน้ำมันครับที่ไหนฮะที่ตามแยกคนระวังไอ้ยะปั๊มใหญ่ไหมไม่ใหญ่ครับเติมฟรีได้ไหมเนี่ย นี่ครับเป็นไงครับท่านผู้ชมทำไมถึงชอบโซนิกเพราะว่ามันถนัดดีครับทำไมถึงชอบหัวโตความแรง300ก็300เลยครับ300งบคันนี้หมดเท่าไหร่ครับหยิบเกินโซนิกกันนี้20,000ครับ20,000ลงซื้อรถยังกดไม่รวมครับซื้อรถมาเท่าไหร่เนี่ยซื้อรถมา18,000ครับ18,000สภาพเป็นไงครับวันแรกที่มาสวยกว่านี้เยอะครับเดี๋ยวเลยนะเราแต่งให้ดูดีขึ้นหรือว่าแต่งให้มันเลวร้ายขึ้นไม่มันนานเลยครับโอ้ครับผมไปดูรถกันเลยเริ่มที่บอกเลยกันไปรถว่าไปลูกบอกอันดามันบอกซิงสุราษฎร์ทำอะไรบ้างไม่ต้องบอกราคานะฮะท่านผู้ชมน้องกดก่อนเข้ารายการบอกว่า PS ไม่ขอบอกราคาแล้วกันนะครับโอเคตามนั้นกดว่าไปมีอาร์มครับ DBS ยุคไหนวะเนี่ยยุค90นะ90เลยเหรอหน้าไม่ให้นะมันเป็นชอบเกียบแบบเนี้ยบอกไม่ถูกครับบอกไม่ถูกสวยครับต่อไปครับมีอะไรขอบล้อขอบเป็นคอมดาวไม่แจ้งราคานะฮะสายยางเป็นเท่าไหร่ครับข้างหลังเนี่ยดูสิมีดูไม่ถูกเท่าไหร่เนยนี่ไง60ทับ90นะฮะนี่สายยางหลังครับเพื่อคำตอบจะมานะฮะตัวนี้ก็จะเป็นต่อไปเลยเกียร์โยงเป็นชุดเกียร์โยงนะฮะโคตรดิบโคตรเถื่อนอะสุดมีปัญหาบ่อยไหมไม่มีแต่ใส่นี่ไม่กี่ปีแล้วครับ3-4 ปีครับ30 ปีแล้วเขากดขับเองเลยไหมขับเองครับเคยดังแช่ยาวไหมเคยไปไหนไปสุราษฎร์กิโลวะเนี่ยคุณพี่น่ะไปกม.ไม่ไปในเมืองครับ100 กว่าโลฮะ2 ปีไม่เคยมีปัญหาไม่มีน้ำมันรั่วนู่นนี่นั่นนะครับสุดจับเว้ยใครจัดสภาพให้เนี่ยจัดเองนานนะครับจัดเองใช่ไหมนี่ช่างออมใช่ไหมไม่เพิ่งมาอยู่ร้านช่างนี่ครับผมมาต่อไปครับมีอะไรอีกเอาที่เครื่องดีกว่าที่ผมกับตัวนี้ซื้อมาเท่าไหร่เนี่ยเครื่องตัวนี้ลูกนี้มันมากับรถเอามารถเลยครับคือมาเสร็จสับแล้วครับไม่มีการโดนเขาเรียกอะไรโดนยำไหมไม่เนี่ยครับข้างหน้านกหลดพูดน้อยฮะจะต่อยหนักนี่สีไม่เหมือนกันนี่ว่ะนี่เป็นสีมันตากแดดสีฟ้าแต่มาเหมือนกันใช่ไหมคอมดาวเนี่ยตากแดดครับผมดุมเป็นของอะไรของ F110ยังใหม่อยู่เลยนะก็เพิ่งใส่นี่ฮะต่อไปมือคลาสเป็นอะไรแบมโบ้นะน่าจะเป็นแบมโบ้นะฮะโอ้สภาพโคตรดิบเถื่อนท่านผู้ชมโซนิกมาแล้วนะฮะใครขอโซนิกมาเป็นปีฮะ
กว่าจะได้ลงอ้าวต่อไปมีอะไรอีกกระปุกก็แบมโบน่าจะมาเป็นชุดเลย มาเป็นชุด เดี๋ยวดูนี่ฮะคุณผู้ชมเห็นไหมเดี๋ยวเปิดไฟเลยฮะนี่คือ กุญแจ กุญแจรถอะไรอ่ะ รถปีดิบ ฮะ รถปีดิบครับ รถผีดิบทำไมตั้งชื่อแบบนั้นวะไม่เข้าใจ มันเถื่อนนะมันเถื่อน มันเถื่อนผีดิบนี่เถื่อนใช่ไหมโอ้โหนี่กุญแจหายทำไงเนี่ยขออนุญาตอ๋อ ยัง คือมันไม่ได้หักนี่นา ครับ เหมือนเราไปปั๊มมาเหรอ ไม่กุญแจเดิมมันแตก อ๋อตรงพลาสติกมันแตก ครับ แล้วถ้าเกิดตัวนี้หายทำไง โกงไปหามาอีก มันไรมันเปิดได้ไรโอเค เดี๋ยวดูเงียบๆแม่งแต่โคตรกวนตีนอะ มาทางนี้มา มาอ่ะต่อไปข้างหน้าน้องกรดพูดไปเลยปั๊ม ปั๊ม แบมโบ เบมบูไม่บอกไม่ดู ขับรถเร็วมากก็จานแต่งนะฮะกับจานแต่ง ไม่แน่ใจว่าจานของยี่ห้ออะไร ตัวนี้เป็นแบมโบแล้วก็สายถักเป็นโมลินนะครับแทนน้องกรดเลยแล้วกันกรดก็ยืนเป็นแบ็คแล้วกัน น้องกรดเชิญทางนี้ครับไปอย่างเร็วฮะคลิปนี้ นั่งนี่ท่อสูตรโบราณยุคไหนเนี่ย ยุคผมมั่ว90 90ไหมท่อสูตรสมัยก่อนเลยฮะตัวนี้ทำไมถึงเลือกใช้ตัวนี้ มันก็ติดมากับรถเหมือนกัน ติดมากับรถเลย ครับ ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย ไม่เปลี่ยนเลย แสดงว่าเจ้าของคันนี้น่าจะมีอายุพอสมควร ประมาณนั้น คิดว่านะครับ อาจจะรุ่นพี่เอสเลย 30 กว่า เป็นไปได้ครับ เป็นไปได้ 20 กว่า 20 กว่า ครับประมาณ แสดงมีอะไรฝังกับยุค 90 เนี่ยฮะเนี่ยท่อส่วนใหญ่แล้วท่อล่าสุดรู้สึกเดี๋ยวถ้าเป็นท่อโบราณที่จะเคยเห็นจากของเจ้าบอยเจ็ตสกีที่ใส่มีโอนานแล้วฮะไม่ได้เห็นแบบนี้ ไม่แน่ใจว่ายี่ห้ออะไรนะครับ มันนานมากแล้วนี่โอเคเนี่ยสนิมหน้าสนิมสนามเดี๋ยวเหยียบไง เนี่ยครับ ฝั่งนี้เหยียบไง ฝั่งนี้มีเกียร์ เดี๋ยวแล้วขามันจะอยู่ไงวะ ก็อยู่ปกติอะ จริงเหรอ ตังบนนอดมาผมตังกำลังจ้ะ เดี๋ยวขาหนึ่งก็อยู่หน้าสิ ครับ ขาหนึ่งก็อยู่หลังสิ ครับเป็นเลยละ เดี๋ยวตะคริวแดดพอดีกรดเลย อ่ะเดี๋ยวจะให้น้องกรดนั่งให้ดูนะครับ เนี่ยประมาณนี้ 20,000หัวโต มีอะไรไหมใต้เบาะ ไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไร ไม่มีแอบอะไรเลย มีถังมันครับ เอาถังน้ำมันนะครับนี่ครับเป็นแบมโบ้เหมือนกันนะครับข้างหลัง ดูสนิมนะฮะ จานขึ้นสนิมอะจานมูลินด้วยครับ เจ้าของนี่ก็90เนี่ย มาขาดอะไรอีกอะ หมดแล้วครับ หมดแล้ว ครับ มันมึนอะ เอาโชคหน้าล่ะ รู้สึกมันสูงไหม หน้ามันเชิดไหม ไม่เท่าไหร่ครับปานกลางปานกลาง อันกลางทำอะไรกับโชคอะทำไมดูมันสูงขึ้นอะ ปกติครับ นี่ปกติแล้ว ครับ โอเค นี่ฮะรวมๆรถของน้องกรดนะฮะ ลูกเจ้าของปั๊มเนี่ยธรรมดาที่ไหน เฮ้ย ปกติเจ้าของปั๊มเขาต้องขี่เบนซ์เปล่าฮะ ไม่ชอบครับ เฮ้ย เดี๋ยวก็ชอบ แกยังเด็กอยู่ วันไหนแกมีหวีอ่ะ แกอยากได้เบนซ์ทันทีแหละพ่อซื้อเบนซ์ให้หนูหน่อยอะไรเงี้ย นี่ครับรวมๆรถของน้องกรด สุดท้ายแล้วมั้งขอฟังเสียง ได้ไหมคันนี้ ได้ กระจกจะแตกไหมอ่ะ ไม่ครับ ได้อยู่นะ ได้ ตำรวจจะจับไหมอ่ะ ไม่จับครับ เคลียร์ได้ เคลียร์ได้ ปจับหน่อยไม่ต้องเบิ้ลนะครับ เอารอบเดินเบาพอหัวโตโดดอ่ะท่วมเลย อัดปกติ แล้วโอเพนมาเนี่ยมันแม็ก เสร็จแล้ว ไม่เป็นไร ตาเลย อ๋อรู้เรื่องเสียงโคตรโหดแต่นอกจากเสียงแล้วพี่อยากดูท่านั่งแกเอานั่งให้ดูหน่อยดิอ๋อ ผมอยากแล้ว เหมือนตะคริวจะกินนะขาหนึ่งอยู่ข้างหน้าขาหนึ่งอยู่ข้างหลังทำไมแกไม่ใส่อ่ะ
ไม่ค่อยได้ขับ ไม่ค่อยได้ขับอ้อมจัดให้น้องมันหน่อยสิ เดี๋ยวจะเป็นตะคริวเนี่ยเวลาขับอ่ะ สไตล์เสียครับ สไตล์เสียครับอ้าว ได้ไหมลืม มา ต่อ ถามเครื่องยนต์สักนิดมาเครื่องยนต์ทำอะไรบ้างพวกคาบูมานั่งลง คาบูเคเลียม ครับ ครับ แท้ เท เกือบแท้ เท ครับเอาว่าไป แล้วก็ มีอะไรอีก ทำลูก64ชัก3ครับ 64 ชัก 3 ครับ มีอะไรอีกอ่ะกล่องเกิงมีไหม กล่องนึง ฮะ กล่องเดิ นี่ ม ที่มันยิงคืออะไรอ่ะ กล่องเดิม กล่องเดิม ครับ ทำอะไรไหม ไม่ครับ ไม่ทำอะไรเลย ครับ โอเคเอามีอะไรอีก หมดแล้ว 64 ชัก 64ชัก3 3 คาบู แค่นั้น ครับ ท็อปเท่าไหร่เคยวิ่งสุดเท่าไหร่ ไม่รู้อะ ไม่เคยลอง ไม่ ไม่มีไมค์ ไม่มีไม้ครับ แล้วเคยจับกับเพื่อนไหมอะ เพื่อนยิงไม่ทันครับ เพื่อนตามไม่ทันนะฮะ ครับ คุณผู้ชมเดี๋ยวคนภาคอื่นไม่รู้เรื่อง เพื่อนยิงไม่ทัน เพื่อนตามไม่ทันนะฮะ โอเค ประมาณนี้นะครับ อ่ะกดฝาก Facebook หน่อย วันชนะเพชรทองครับภาษาไทยวันชนะครับ เพชรทอง ครับผม พี่นามสกุลคุณเกาะมวยป่ะวันนี้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเพียรปักหมุดเข้าไปติดตามชีวิตของเสียว่าที่เสียปั๊มน้ำมันได้นะฮะน้องกรดตรงนี้โอเคน้องกรดขอบคุณมากสำหรับเวลาวันนี้ขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเอสโมโตไทยแลนด์ครับอยู่กับกรดแล้วก็โซนิกสายเถื่อนวัวโตคันนี้ครับสวัสดีครับ